ไปดูเรื่องของพายุพัดถล่มหลายพื้นที่ทางภาคเหนือทำให้ต้นไม้และก็เสาไฟฟ้าโค่นล้มนะครับรวมถึงกระแสไฟฟ้าดับนานหลายชั่วโมงด้วยครับความคืบหน้าเหตุพายุพัดกระหน่ำนะครับรุนแรงในพื้นที่จังหวัดพะเยาทำให้เสาไฟฟ้า11ต้นบนถนนสายบ้านร่อง5บ้านต่อมโค่นล้มเกิดกระแสไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างในพื้นที่อำเภอเมืองพะเยาล่าสุดเจ้าหน้าที่สามารถแก้ไขจนกระแสไฟฟ้ากลับมาใช้งานได้แล้วส่วนต้นไม้ที่ล้มขวางถนนทางฝ่ายปกครองชุดบรรเทาสาธารณภัยในแต่ละท้องที่และกู้ภัยช่วยการตัดแยกชิ้นส่วนและเคลียร์ถนนพื้นที่ให้รถสามารถสัญจรไปมาได้แต่ว่าในส่วนของความเสียหายทั้งหมดนั้นฝ่ายปกครองและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นยังอยู่ระหว่างการเร่งสำรวจนอกจากนี้ก็ยังมีที่จังหวัดพิจิตรนะครับเกิดลมพายุฤดูร้อนพัดถล่มพื้นที่อำเภอเมืองอำเภอวังไซพูนและบางมูลนาคโดยเฉพาะเส้นทางถนนสายเมืองพิจิตรเชื่อมต่อไปยังอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกจุดนี้ครับมีต้นไม้ใหญ่หักโค่นปิดทับเส้นทางและนอกจากนี้ความแรงของพายุนั้นก็ยังพัดสวนกล้วยน้ำว้าของเกษตรกรและบ้านเรือนใน5ตำบล3อำเภอเสียหายเกือบ100หลังครับเจ้าหน้าที่ต้องเร่งให้ความช่วยเหลือเพื่อเยียวยาในเบื้องต้นต่อไปหน้าร้อนก็เดือดร้อนฝนก็เดือดร้อนอีกนะคะทั้งปีเลยฮะใช่ค่ะ